จ้าวันนี้เราจะไปไหนไม่รู้หรอมาก็โตบอกว่าเป็นความลับ The Secret วันนี้เราจะไปกินไปไหน ของ คะ หวาน ไปกินของหวานที่โรงแรมออนเตียงอาโตอาโซมาก็โตบอกว่าจะพาไปกินของหวานที่อาโซเปล่านี่มาโกโตใจนะมาก็โตจ่ายมื้อนี้มาก็โตเลี้ยงมีความสุขไหมมีความสุขมากคือจะถึงแล้ว โรงแรม The Continent เดี๋ยวพาไปจะนั่งที่นี่เลยนั่งได้ค่ะจริงๆเดี๋ยวถ้า Axis&Spin ตามปิดรีโนเวทวันทำเปิดร้านพรุ่งนี้วันสุดท้ายก็ถ้าลูกค้าสนใจทานไฮคอฟฟี่ก็จะย้ายมาอยู่ในชั่วคราวค่ะลูกค้ารับเป็นชาหรือว่ากาแฟดีคะKruJaa มาแล้วKruJaaสวยไม่ใช่เก่งถ่ายรูปกูบอกแล้วเก่งโอเคถ่ายรูปอีกถ่ายรูปมุมนี้ก่อนไม่ใช่เก่งKruJaa stopกินอันไหนกินอันไหนดีกินหมดเลยกินอันนี้ก่อนโอ้
อยากกินอันนี้ มาโกโตะกินอันนี้มาโกโตะกินอันนี้แบ่งขึ้นเดี๋ยวถ่ายรูปเฉยๆ ไม่no 不是 รู้แล้วถ่ายรูปเฉย Game go อร่อยไหมไม่ชั่วครูจ้าอร่อยจริงๆครูจ้าย่าดูหมูถู ๆแป๊บนึง เก่ง There isn't any real need to change things just for the sake of changing. The computer technology has been moving in a way that nothing else people have ever known. ครูจ้าวันนี้ของวางแผนอย่างไรบ้าง วันนี้อร่อยมากเบเกอรี่ จริงเหรอ อาหารอร่อยมากขนมอร่อยมาก ถ่ายรูปมา ถ่ายรูปมากบรรยากาศดีมากวิวสวยมากอาหารขนมอร่อยมาก ขอบคุณมาโกโตะนะคะที่พามากินเบเกอรี่แสนอร่อยและบรรยากาศดีๆที่นี่ ข้างล่างสระน้ำโอ้มีฝรั่งอาบน้ำว่ายน้ำด้วย